น้ำตกฟ้าส่วมครับพี่น้องน้ำตกฟ้าส่วมนะครับฝั่งสปปลาวครับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติสุดๆนะครับหาชมได้นะครับที่ปากเซนะพี่น้องเนาะแล้วกระบอกคั่วนะคะเอาอาหารเป็นเลี้ยงปลาจ้าที่น้ำตกปลาเยอะนะคะนะคะปลาจะตัวใหญ่ๆนุ่นๆเลยนะคะแล้วกระบอกคั่วชิมดูก่อนก็ได้นะจ๊ะอร่อยมันเหนื่อยนะคะเอายังโซยบ่มุกถึงโบเอาลูกกระบอกคั่วไหมคะน้ำมันงานะคะรังพึ่งย่างค่ะเอารังพึ่งไหมคะโอ้รังผึ่งมัน บอกมาสักก่อนเด้อ รังผึ่ง รัง รัง ผึ่ ผึ่ ง งปิ้งเนาะ มากระบก น่ะ โอ้เป็นขวดแต่มากระบกเนาะ เอาบ่น้ำมันเลี้ยงเขา อันนี้คือน้ำมันอย่างครับ คุณหลอกค่ะ ลวกพักกินนี่บ่ แบบปกติก็สิมีห้านขายเครื่องเยอะแยะมากมายเลยแต่มื้อนี้บ่ได้มาเนาะเพิ่นบ่ได้มาหลายครับมื้อนี้เพิ่นมาน้อยแม่นบ่ปกติก็มาเมื่อเลยบ่เนี่ยเต็มเมื่อเลยบ่ เป็นวัน วันหยัง วันแบบวันสงกรานต์แบบ เทศกาลพิเศษ ค่ะเขาก็มาเที่ยว เขาจะมาเที่ยวหลาย ธรรมดาเขาไม่ได้มา อ๋อเจ้าขอบใจเด้อ ตามแข้งที่มันเจ็บนะรักษาได้เป็นว่า นี่บ่ ยาดี สีวันสิคือมันก็มีสีขาวกับสีเหลือง สีเหลืองน้ำมันงาสีขาวน้ำมันงา เหรอ เลย เจ้าจักปีแล้วเนี่ยอยู่เจ้านี่ 15 ปี 15 ปีแล้ว เลย โอ้งามบาดผู้สาวเนาะขอบใจเด้อนี่เป็นเส้นทางในการเดินไปน้ำตกนะครับพี่น้องธรรมชาติขนาดพี่น้องไงวันนี้มาลุยธรรมชาติกันโอ้เปิดให้ฟังนี่กันก็แล้วกันพูนครับน้ำตกอยู่พูนน้ำตกฟ้าส้วมครับน้ำตกฟ้าส้วมพี่น้องเนี่ยได้ยินเสียงน้ำตกบ่เขามาข้างในเย็นสบายเลยอากาศเย็นสบายเลยครับได้กินกาแฟท่านที่ชื่นใจ สบายดี สวัสดีพี่น้องฟองไฟเนาะโอ้น้อง ฮัลโหล มาถึงเมืองเราแล้วลองดื่มกาแฟเร็วบอกยัง
น้ำตกผาส่วมพี่น้องนะครับนี่บ่าวเตอร์พามาเบิ่งบรรยากาศน้ำตกนะพี่น้องเนาะได้เห็นบรรยากาศน้ำตกกันนะครับก็เป็นธรรมชาตินะครับเป็นความสุขความสบายใจอีกในรูปแบบหนึ่งครับพี่น้องครับคักดีแต่ว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ฝนมันลงหลายนะพี่น้องเนาะน้ำกับสิบใสบันไดเนาะพี่น้องเนาะอะไรก็คักอยู่งามไปอีกแบบหนึ่งนะครับบรรยากาศน้ำตกลมลื่นครับพี่น้องครับลมลื่นโอ้น้ำตกครับบ่าวเตอกับพามาเลาะเที่ยวเล่นน้ำตกนะครับเป็นน้ำตกผาส่วมนะน้ำตกผาส่วมพี่น้องนะครับซึ่งภาษาลาวส่วมว่าห้องนอนมันเป็นคือห้องนอนนี่นะพี่น้องเนาะก็พักนะครับได้บรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับการออกมาเที่ยวเล่นนะครับโดยธรรมชาตินะพี่น้องเนาะบ่าวเตอก็มีโอกาสได้มานั่งเล่นอยู่นี่นะครับเป็นไรพี่น้องก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้หมู่ให้พวกเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อคิดฮอดคิดถึงคือเก่าครับนะครับบ่าวเตอทีมงานวอนุ่ขมวนนะครับขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆกันแล้วกันนะครับโปร่งโป่งเปงจู้น้ำตกฟ้าส่วมครับพี่น้องน้ำตกฟ้าส่วมนะครับฝั่งสปป.ลาวครับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติสุดๆนะครับหาชมได้นะครับที่ปากเซนะพี่น้องเนาะผู้บ่าวผู้สาวครับผู้บ่าวผู้สาวพากันมาเที่ยวนะครับพากันมาเที่ยวน้ำตกแหละครับพี่น้องครับน้ำตกฟ้าส่วมครับพักขนาดเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวลองซูมมาที่ไหนเนาะพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องเลยน้ำตกครับพี่น้องเลยนี่คือบรรยากาศน้ำตกฟ้าส่วมเนาะก็มีทางให้เดินไปหลายทางนะครับผู้บ่าวผู้สาวมาร่วมกันนะครับหรือสามีภรรยานะครับครอบครัวมาพักผ่อนได้นะครับพี่น้องครับมันจะมีข้อห้ามอยู่ด้วยครับพี่น้องครับห้ามโดดโตนลงน้ำอาจเป็นอันตรายถึงตายได้เหมือนที่ผ่านมาโอ้อันตรายนะนักท่องเที่ยวครับนักท่องเที่ยวก็พากันมาเที่ยวชมธรรมชาติเนาะอาจจะมีป้ายนะครับพี่น้องมีป้ายน้ำตกฟ้าส่วมน้ำตกฟ้าส่วมหรือว่าประตูห้องนอนเป็นประตูห้องนอนนั่นเองนะครับนี่ครับทางเขาได้มาเบิ่งบรรยากาศใกล้ๆนะครับเขาก็จะเห็นเขาจะได้ยินเสียงน้ำเสียงลมครับพี่น้องครับพัดเป็นธรรมชาติขนาดเลยครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศน้ำตกฟ้าส่วมครับสปป.ลาวครับ
ออกจากปากเซมาโปไกครับตัวนี้นะครับก็จะมีสถานที่ให้เฮาได้มีโอกาสนั่งเดินไปซื้อสิ่งซื้อของได้นะครับทางเดินขึ้นไปพูนมีทางขึ้นไปน้ำเล่พี่น้องทางเทิงผมแต่บ่แน่ใจว่าไปใส่เนาะทางเทิงผมไปใส่ฮะห้องน้ำบ่อ๋อห้องน้ำครับพี่น้องน้ำยังบ่ใส่เป็นไรครับมื้อนี้น้ำยังหากระบ้าครับฝนหากระบ้าน้ำตกเริ่มได้บรรยากาศแล้วล่ะนะครับเริ่มได้บรรยากาศแล้วโอ้มีหมองให้ซื้อขนมน้ำชากาแฟนะกระแลมเนาะพี่น้องเนาะมีหมองให้นั่งได้สามารถมาซื้อได้นะครับกาแฟมีห้านขายกาแฟขายเครื่องสวัสดีครับฮัลโหลเป็นมาซื้อกาแฟครับที่นี่เหมือนป่าโอ้ฝั่งตรงข้ามก็มีหม่องออกมายืนที่กันได้ครับพี่น้องนักท่องเที่ยวกำลังทยอยมาครับเราก็สิไปทุกที่นะฮะที่มันไปได้ขายกาแฟกาแฟเครื่องชงกาแฟครับพี่น้องเป็นบริการกาแฟเนาะมาแล้วกาแฟลายหยดย่อยออกมาแล้วพี่น้องเลยนักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วครับหลายครับตอนที่เขามาถึงยังไม่ค่อยมีแต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวหลายขึ้นนักท่องเที่ยวมาแล้วหลายเลยเก็บปลาทุกคนนี่ทานป้าป้าเอามาสาวบัวเราเนี่ยเลี้ยงที่นี่ก็รอลูกเลี้ยงที่ตัว